โค้งโอ้ยเสียไอ้เรือวัดของกันนกกินโค้งคนนี้เป็นคนเหมานกกินโค้งปล่อยมันลงเองก่อนเห็นคือมีหวังน้ำลงเองผมปล่อยมันลงเองก่อนแล้วเดี๋ยวให้บินรอบชั่วโมงนึงพักบินไม่ถึงเขาจะถ่ายรูปเทปมาปากตรงนี้ก่อนเขาจะถ่ายรูปตรงนั้น